ครับสวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าเครื่องบินเนี่ยมันบินได้ยังไงนะครับเรื่องหลักๆที่ผมจะพูดก็คือพื้นฐานเกี่ยวกับการบินส่วนใหญ่เลยนะครับก็จะมีแรงพื้นฐานที่กระทำต่อเครื่องบินมีองค์ประกอบของเครื่องบินเครื่องยนต์แล้วก็หลักการวิธีหรือการสร้างแรงยกนะฮะแล้วก็ Flight Control Surface ก็คือแผ่นบังคับทิศทางของกระแสลมทำให้เครื่องบินเนี่ยสามารถเอียงหรือว่าบังคับทิศทางได้นั่นเองครับผมอันแรกจะเป็นแรงพื้นฐานที่กระทำต่อเครื่องบินนะฮะจะเห็นว่ามี4แรงหลักๆก็คือแรงขับนี้ได้มาจากเครื่องยนต์นี่ฮะตามเลเซอร์พอยต์ตัวนี้แรงขับได้มาจากเครื่องยนต์ทำให้เครื่องบินเนี่ยมีความเร่งไปข้างหน้านะฮะเกิดเป็นแรงขับขึ้นอันที่2มีแรงยกหรือลิฟต์แรงยกเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันเกิดจากปีกนะฮะกฎของเบรนูลีก็คือมีอากาศไหลผ่านปีกแล้วแอร์ฟอยล์ของปีกเนี่ยทำให้เกิดความแตกต่างของแรงดันขึ้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีนึงนะฮะเกิดลิฟต์อันที่3เวทน้ำหนักของเครื่องยนต์ไม่ใช่น้ำหนักของเครื่องบินทั้งลำนั่นเองนะฮะก็จะตรงข้ามกับลิฟต์เวทก็จะทิศทางชี้ตามแรงโน้มถ่วงนะฮะลิฟต์ก็จะตรงข้ามอันที่4 drag หรือแรงต้านนั่นเองแรงต้านเนี่ยเกิดจากวัตถุอะไรก็ตามนะฮะที่โฟผ่านอากาศไปก็จะเกิดแรงต้านเนื่องจากอากาศปะทะกับพื้นผิวต่างๆก็เหมือนกับเรานั่งมอไซค์หรือนั่งรถยนต์ฮะเราต้องออกแบบเครื่องบินเนี่ยให้มีแดกต่ำๆถึงจะมีประสิทธิภาพนะฮะเครื่องบินแตกต่างจากรถยนต์ตรงที่มันต้องมีลิฟต์หรือแรงยกทำให้เครื่องบินเนี่ยลอยขึ้นได้คือรถยนต์เราไม่ต้องลอยถูกไหมฮะเราก็จะต้องมีแค่แรงขับอย่างเดียวที่ทำให้รถยนต์เนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าก็จะมีแดกเหมือนกันหรือแรงเสียดทานระหว่างล้อนั่นเองเครื่องบินก็มีแรงเสียดทานจากแอโรไดนามิกที่อากาศโฟล์ผ่านลำตัวเครื่องอะไรประมาณนี้เวทก็มีเหมือนกันครับผมก็ประมาณนี้ต่อมาก็จะเป็นองค์ประกอบของเครื่องบินนะฮะเรามาดูกันว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนี่คือเครื่องบินแบบ Boeing 737-800ER Boeing 737-800เฉยๆนะครับผมของ Boeing Company สหรัฐอเมริกาอันแรกก็เป็น landing gear เอาไว้ทำหน้าที่รองรับน้ำหนักเครื่องบินตอนอยู่บนพื้นครับก็เอาไว้ตอนลงจอดตอนอยู่บนฟ้าก็จะพับเก็บไว้ที่2เป็นเครื่องยนต์นี้เอาไว้สร้างแรงขับถูกไหมครับแล้วก็ใช้ในการให้กำลังไฟฟ้าแก่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆแล้วก็ให้ลมอัดเพื่อไปปรับแรงดันในห้องโดยสารนะฮะผ่าน Air Condition System ต่อไปก็จะเป็นลำตัวนี้ก็จะมีห้องโดยสารห้องนักบินห้องเก็บสัมภาระอะไรต่างๆนี่ลำตัวต่อไปสำคัญที่สุดเลยไม่ได้ก็คือปีกทำให้แตกต่างจากรถยนต์ก็คือมันทำให้เกิดแรงยกทำให้เครื่องบินบินได้ครับต่อไปก็จะเป็นส่วนหาง vertical stabilizer ก็คือแผนหางแนวดิ่งหรือหางเสือนั่นเองนะครับเลี้ยวซ้ายขวาตอนอยู่บนอากาศแล้วก็จะมี horizontal stabilizer ก็คือแผ่นแนวนอนที่ใช้สำหรับกดหัวเครื่องบินลงหรือเงยหัวเครื่องบินขึ้นครับนี่คือ nose landing gear ของ Airbus A320-200 นี่ก็คือ main landing gear นะครับผมต่อไปเครื่องยนต์เรามาดูกันว่าเครื่องยนต์ของเครื่องบินทำหน้าที่ยังไงบ้างนี่คือลักษณะของเครื่องยนต์เป็นเจ็ตเป็นเครื่องเจ็ตนะฮะเทอร์โบแฟนแก๊สเทอร์ไบน์จะแตกต่างจากเครื่องยนต์ลูกสูบเล็กน้อยตรงที่มันใช้แฟนเบสคอมเพรสเซอร์ต่างๆเข้ามาอัดอากาศแทนครับเมื่อเราเอาเครื่องยนต์ออกมาดูก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ CFM56-7B เนี่ยติดตั้งบน Boeing 737-800พวกนกแอร์ไทยไลออนแอร์พวกนี้ครับ
G9X G9X เนี่ยติดใน J79X ที่เพิ่งประกาศออกมาแล้วก็ตอนนี้กำลังเทสไฟล์อยู่ไม่ใช่เทสไฟล์ครับรู้สึกว่าตอนนี้เทสฟิลด์ซิสเต็มอยู่ไม่ได้ขึ้นบินเพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วรู้สึกว่าจะมีปัญหาแล้วก็ต้องส่งกลับไปที่ GE ของ General Electric นะครับบริษัทของอเมริกาของเครื่องนี้ถ้าเราคอสเซกชันดูก็จะมีแฟนเบสมีคอมเพรสเซอร์หลายๆสเตจอะไรพวกเนี้ยซึ่งมันทำหน้าที่ยังไงเราไปดูถัดไปครับถ้าเราพูดถึงเครื่องยนต์ลูกสูบ4จังหวะเรารู้จักกันดีแล้วใช่ไหมฮะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูส่วนรูปด้านล่างก่อนก็คือจังหวะแรกก็คือการดูดจังหวะที่2การอัดจังหวะที่3ระเบิดจังหวะที่4คายไอเสียออกไปเครื่องเจ็ตก็ลักษณะเดียวกันเลยครับผมเนี่ยก็คือมีอากาศไหลเข้ามาก็คือดูดอากาศเข้ามานี่เองฮะใช้แฟนเบสด้านหน้าคอมเพรสเซอร์ชุดด้านหน้าเนี่ยดูดอากาศเข้ามาแล้วก็บีบช่องการไหลอากาศให้มันแคบเพื่ออัดอากาศให้เพรสเชอร์มันสูงขึ้นนะครับก็ลักษณะเหมือนกับเครื่องยนต์ลูกสูบด้านล่างเลยก็มีการดูดการอัดเหมือนกันอัดแล้วก็ต่อไปก็เข้าห้องเผาไหม้ก็จะฉีดน้ำมันแล้วก็มีหัวเทียนจุดระเบิดครับแล้วก็อากาศก็จะมีความร้อนสูงขยายตัวและมีความเร็วมากขึ้นไหลผ่านชุดคอมเพรสเซอร์ด้านหลังพอไหลผ่านชุดคอมเพรสเซอร์ด้านหลังเนี่ยก็จะเกิดใบพัดก็จะเกิดการหมุนเนื่องจากอากาศร้อนไหลผ่านนะฮะไอเนี่ยก็จะผ่านเกียร์ม็อกทดกำลังไปให้ชุดแฟนเบสด้านหน้าเพื่อให้เกิดการดึงอากาศเข้ามาเป็นไซเคิลต่อไปเป็นรอบแบบเนี้ยครับเป็นคล้ายๆเครื่องยนต์ลูกสูบเลยลักษณะการดูดอัดระเบิดคายพ่นไอร้อนออกมาก็เลยเรียกว่าเครื่องยนต์ไอพ่นนั่นเองครับผมเนี่ยคือลักษณะการเนี่ยก็จะหมุนแฟนเบสด้านหน้าก็จะหมุนเพื่อดึงอากาศเข้าไปครับแล้วก็พ่นไอร้อนออกมาอันนี้เป็นเครื่องเทอร์โบเจ็ตนะฮะซึ่งเครื่องยนต์ที่ใช้ในเครื่องยนต์พาณิชย์ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ High Bypass Turbo Fan ก็คืออากาศที่เข้าไปเนี่ยไม่ได้เข้าห้องเผาไหม้หมดก็จะโฟลอยู่ข้างนอกประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงเนี่ยก็จะมากกว่าก็คือเน้นประหยัดลดคอสลดค่าใช้จ่ายลดน้ำหนักอะไรก็ว่าไปส่วนใหญ่เครื่องยนต์เจ็ตเนี่ยจะใช้ในเครื่องบินขับไล่พวกนี้นะหรือว่าอาจจะใช้ low bypass แต่ก็กินน้ำมันกว่าพวกนี้อยู่ดีครับลักษณะการติดตั้งของเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเยื้องๆออกมาด้านหน้าหน่อยอันนี้ก็คือปีกนะฮะเนี่ยเราคอสมาให้ดูนี่ก็ปีกอันนี้เป็นของ DC10 McDonnell Douglas นี่ก็สมัยผมเกิดนะครับอันนี้ผมก็ไม่ทันขึ้นเหมือนกันก็คือก็จะติดตั้งเยื้องออกมาข้างหน้าเล็กน้อยเพื่อให้อากาศที่โฟลไหลเข้าไปในเครื่องยนต์เนี่ยไหลเข้ามาเนี่ยมีความเรียบเครื่องยนต์จะไม่เกิดการสะดุดเพราะถ้าไหลผ่านปีกถ้าเราติดตั้งหลังปีกเนี่ยบริเวณเนี่ยอากาศที่เข้ามาก็จะอาจจะเกิด turbulence เกิดความปั่นป่วนของอากาศทำให้เครื่องเจ็ตของเราเนี่ยเกิดการสะดุดเหมือนกับมีอะไรเหมือนกับอากาศไหลเข้าห้องเผาไหม้เราได้ไม่คงที่ครับทำให้เราอาจจะสูญเสียแรงขับตรงนี้ได้เครื่องยนต์เครื่องบินสำคัญนะครับคือถ้า engine fail เนี่ยคุณก็ไม่มีแรงขับต่อก็ไม่มีอากาศไหลไปสร้างแรงยกแล้วฮะอันนี้ก็จะเป็นเสากระโดงที่เอาไว้ยึดเครื่องยนต์ตัวนี้ก็แข็งแรงพอสมควรมากเลยแหละฮะอารมณ์แบบแข็งแรงมากๆครับ นี่ก็จะเป็นเนี่ยครับก็จะเห็นว่าเครื่องยนต์เนี่ยติดอยู่ด้านหน้าปีกเล็กน้อยเยื้องออกมาตรงนี้เนี่ยครับช่องเนี่ยก็คือช่องที่แบบอากาศที่มันบายพาสออกมาไม่ได้เข้าห้องเผาไหม้ครับผ่านแค่แฟนเบสชุดแรกๆเฉยๆไอพ่นร้อนๆเนี่ยจะออกมาจากส่วนบริเวณนี้ฮะ
คือไฮบายพาสก็คือส่วนใหญ่ก็จะออกมาทำบายพาสมีแค่ส่วนน้อยที่เข้าห้องของใหม่อันนี้เป็นเครื่องบิน Airbus A330 นะฮะลำนี้ของการบินไทยอันนี้ผมถ่ายอยู่ที่หาดใหญ่ครับก็จะมีพี่ช่างโรสมาสเตอร์ที่ตอนนั้นเพิ่งโหลดคาร์โก้เสร็จครับนี่ก็คือเมล landing gear ชุดล้อหลักก็อยู่ใต้ปีกเพราะว่าโครงสร้างบริเวณเนี่ยแข็งแรงมาก Center of Gravity หรือว่าจุดศูนย์ถ่วงเนี่ยก็จะอยู่แถวๆนี้เมล landing gear ก็คืออาจจะรับน้ำหนักเกือบทั้งน้ำหนักตัวของเครื่องบินทั้งหมดนะครับส่วนน้อยก็จะลงทาง nose landing gear ล้อด้านหน้าต่อไปก็จะเป็นลักษณะของการสร้างแรงยกสมการหลักๆของเราก็คือแรงยกเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ1/2 โลก็คือความหนาแน่นของอากาศ v กำลัง2คือ speed air speed นะฮะ to air speed ด้วยนะฮะคือความเร็วของอากาศที่ไหลผ่าน airfoil ของเราเนี่ยกำลัง2ด้วย s คือพื้นที่ของปีกของ airfoil cl คือสัมประสิทธิ์แรงยกเนี่ยก็จะขึ้นกับมุมปะทะบ้างหรือรูปแบบลักษณะของ airfoil ของเราบ้างก็จะแตกต่างกันไปว่าเราจะออกแบบให้มันเป็นแบบไหนสร้างแรงยกเท่าไหร่นู่นนี่นั่นครับหลักๆของมันเลยคือเราจะพาเครื่องบินเนี่ยมูฟผ่านอากาศหรือว่าโฟผ่านอากาศเนี่ยให้เสมือนว่าอากาศมันไหลไปด้านหลังเลยครับหลักการของมันคือทำยังไงก็ได้ออกแบบให้ airfoil ตัวเนี่ยอากาศไหลแล้วเพรสเชอร์ด้านล่างมากกว่าด้านบนเกิดผลต่างเพรสเชอร์ขึ้นก็จะเกิดแรงยกขึ้นลิฟต์ตัวเนี้ยครับลักษณะของไอ้นี่ก็คือแบบอัตราการไหลเข้ามาใช่ไหมฮะตัวเนี้ยจะไหลได้ช้ากว่าด้านบนเพราะว่าลักษณะกระแสอากาศด้านบนเนี่ยโดนบีบให้มีหน้าตัดการไหลน้อยลงก็เลยต้องมี V นี้ V2 ที่ต้องV1 ครับด้านบนเป็น V1 ที่ต้องมากกว่า V2 เลยทำให้เกิดความแตกต่างของ pressure ก็ทุกคนก็น่าจะได้เรียนแล้วในหลักการของเบรนูลีนั่นเองครับ CL เนี่ยซึ่งมันขึ้นกับผมพูดไปแล้วว่ามันขึ้นกับมุมปะทะของปีกด้วยแล้วก็รูปแบบ airfoil ด้วยแล้วก็ลิฟต์จะขึ้นกับ3ตัวแปรหลักก็คือ v ความเร็วของอากาศกำลัง2พื้นที่ของปีกแล้วก็สัมประสิทธิ์แรงยกซึ่งถ้าเราคิดว่าถ้าโลคงที่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรืออาจจะ4ตัวแปรก็ได้ถ้าโลไม่คงที่ตอนที่เราเปลี่ยนความสูงไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้หลักๆก็จะประมาณนี้นะฮะลักษณะปีกของเครื่องบินเนี่ยไม่ได้เป็นแผ่นแบนๆนะฮะก็จะมีความหนาพอสมควรแล้วก็แข็งแรงมากสังเกตว่าตอนที่เราขึ้นเครื่องบินเนี่ยปีกก็จะมีการสั่นไม่ต้องกลัวหักหรอกครับเพราะว่ามันแข็งแรงมากๆเลยคือตอนที่เขาสร้างปีกเนี่ยเขามีการเทสในการดึงปีกงอขึ้นไปคืองอมากๆครับท่านผู้ชมก็ยังไม่หักเพราะว่าไอ้พวกเนี่ยมันสร้างลิมิตไว้เยอะก็คือไม่ต้องกลัวครับแล้วอีกอย่างปีกหนาแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดข้อดีคือใช้เป็นแท้งเก็บน้ำมันได้เนี่ยเป็นแท้งหมดเลยฮะน้ำมันเราก็จะอยู่ตรงเนี้ยคือถ้าเราไปดอนเมืองหรือว่าสวนภูมิเราก็จะเห็นรถน้ำมันใช่ไหมฮะมาจอดแล้วก็ดึงน้ำมันจากท่อที่อยู่ใต้พื้นสนามบินเนี่ยดึงขึ้นมาแล้วก็เสียบเข้าไปใต้ปีกของเราตัวนี้ก็จะเป็นแทงนะครับแล้วก็มันจะแยกแทงซ้ายขวาอาจจะมีตรงกลางด้วยเซนเตอร์แทงเราสามารถโฟน้ำมันเนี่ยไปซ้ายหรือขวาเพื่อปรับบาลานซ์ได้ด้วยนะเครื่องใหญ่ๆอย่างเช่น A380 เนี่ยก็จะมีแทงของด้านหลังด้วยก็จะบาลานซ์ด้านหน้าด้านหลังอะไรประมาณนี้เครื่อง737ก็จะบาลานซ์ซ้ายขวาครับผมต่อไปนี่ฮะก็จะเห็นลักษณะของปีกลักษณะของเครื่องยนต์ที่ติดเดียวมาด้านหน้าอันนี้77 400
ไม่มั่นใจว่า ER หรือเปล่านะครับอันนี้เป็นทะเบียน TGJ HSTDJ นามพระราชทานฮาริพูนชัยตอนนี้ปลดประจำการแล้วสมัยก่อนเนี่ยเป็นเครื่องบินโดยสารนะฮะเนี่ยจะเห็นว่ามีช่องหน้าต่างแล้วก็บินไปเจาะประตูที่จีนทำเป็นเครื่องคาร์โก้ขนของไม่รู้ว่ารายได้ดีกว่าขนผู้โดยสารหรือเปล่านะก็เลยไปทำเครื่องคาร์โก้มาไทยคาร์โก้ตอนนี้ก็ไม่มีเครื่องคาร์โก้แล้วฮะของไทยมีแต่คาร์โก้ที่โหลดใต้เครื่องพร้อมผู้โดยสารครับจะไม่มีเครื่องคาร์โก้ที่แบบโหลดเฉพาะของนี่ก็จะเป็นเมนแลนดิ้งเกียร์ฮะ77เนี่ย400เนี่ยมีล้อทั้งหมด18เส้นนะฮะโอ้อย่างเยอะครับฟลัปหรืออุปกรณ์เพิ่มแรงยกตัวเนี้ยครับซึ่งผมบอกไปแล้วว่าแรงยกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ3ตัวแปรหลักก็คือความเร็วอากาศที่ไหลผ่านพื้นที่ปีกแล้วก็ CL นะครับ CL คือ lift coefficient สัมประสิทธิ์แรงยกไอ้ flap เนี่ยจะไปเพิ่มสัมประสิทธิ์แรงยกขึ้นโดยไอ้ flap เนี่ยจะติดอยู่ท้ายด้านหลังของปีกแบบนี้ครับพอเราต้องการจะใช้เนี่ยตอนแรกมันพับเก็บอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับเป็นรูปแอร์ฟอยล์ที่เราเห็นแบบเนี้ยปึ๊บแล้วพอมันเปิดออกมาเนี่ยก็จะอากาศที่ไหลมาก็จะโฟมาแบบนี้คือมันก็จะสร้างแรงยกขึ้นมีแรงยกแล้วก็เกิดแดกขึ้นมากด้วยก็คือแดกคือแรงต้านไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆนะกำลังเครื่องยนต์ก็จะต้องใช้มากขึ้นแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะใช้ตอนที่ขึ้นบินกับตอนที่จะลงจอดเพราะว่าเปิดแฟลปออกมาเนี่ยเราก็ทำให้เราสามารถชะลอความเร็วได้ด้วยแล้วก็เพิ่มแรงยกได้ด้วยก็คือเพิ่มแรงยกเพื่อเราที่จะไปลด V ความเร็วของอากาศที่ไหลผ่านนะฮะพอลด V ปุ๊บเราก็ลงจอดได้ที่ความเร็วไม่สูงมากทำให้เราปลอดภัยฮะไม่จำเป็นต้องลงสนามเร็วๆทำให้ระยะสนามบินระยะรันเวย์ที่ใช้เนี่ยสั้นไม่ยาวจนเกินไปครับผมเนี่ยคือลักษณะของแฟลปที่มันเก็บตอนที่บินแนวบินระดับแล้วครับปีกก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ A320 ของไทยสมายครับตอนที่ก่อนที่จะลงเนี่ยนักบินก็จะเปิดแฟลปออกมาเพื่อเพิ่มแรงยกแล้วก็จะได้ลดความเร็วลงไปเพื่อเข้าเขตประชิดท่าอากาศยานก็คือพร้อมที่จะเข้าสู่ช่วงไฟนอลที่จะลงที่จะแลนดิ้งนะครับก็เห็นว่ามีสปอยเลอร์ตัวนี้คือสปอยเลอร์นะฮะเหมือนสปอยเลอร์รถยนต์นะฮะที่ติดอยู่ด้านหลังอ่ะพออากาศโฟมากระแทกปุ๊บก็จะเกิดแรงยกไม่ใช่ดิเกิดแรงกดลงไปเพื่อใช้ในการลดระดับการบินลงไปนะแล้วก็ลดความเร็วได้ด้วยก็คือเราบินมาสูงๆเร็วๆเนี่ยเราก็จะลงสนามบินมาแล้วก็จะเปิดแฟลปเปิดสปอยเลอร์เงี้ยเพื่อลดระดับลงมาก็ที่เห็นจะประมาณนี้ต่อไปเป็น Flight Control Surface คือนอกจากเราจะคุม4แรงนั้นได้แล้วเนี่ยเราจะต้องคุมท่าทางการบินของเราได้ด้วยเหมือนกับรถนะฮะเราต้องมีล้อหน้าเพื่อใช้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยเครื่องบินเหมือนกันฮะแต่ว่ามันจะไม่ใช่ซ้ายขวาอย่างเดียวมันจะต้องมีก้มเงยเอียงซ้ายเอียงขวาด้วยก็เลยเป็น3มิติ3แกนแบบนี้ฮะเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังไอ้แกนสีแดงเนี่ยคือซ้ายขวาถูกไหมฮะซ้ายขวาไอ้ตัวลัดเดอร์ตัวเนี้ยจะเป็นตัวควบคุมซ้ายขวาครับแกนสีเหลืองคือก้มเงยเนี่ยเอลิเวเตอร์แผ่นตรงเนี้ยเอลิเวเตอร์แผ่นตรงเนี้ยจะปรับเพื่อทำการก้มเงยแล้วก็แกนเอียงโลไปซ้ายหรือโลไปขวาเนี่ยจะอยู่ที่ปีกครับตรงเนี้ย2ฝั่งเรียกว่าเอลิลอนนี่เอลิเวเตอร์อันนี้ลัดเดอร์เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึงอันแรกเลยเอลิลอนเนี่ยครับเอลิลอนลักษณะของเอลิลอนตอนที่มันจอดเนี่ยครับก็คือถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งลงอีกฝั่งก็จะพับขึ้นพออากาศโฟมาผ่านใช่ไหมกระแทกปุ๊บ
ฝั่งเนี่ยถ้าเอเลรอนพับขึ้นใช่ไหมครับก็จะเกิดแรงกดลงฝั่งเนี่ยเอเลรอนพับลงอากาศโฟมาปุ๊บก็จะเกิดแรงกดขึ้นก็จะสวนทางกันฝั่งนี้กดลงฝั่งนี้กดขึ้นเครื่องบินก็จะหมุนรอบแกนที่มันขนานกับตัวเองนะรอบแกนสีฟ้าที่ผมให้ดูเมื่อกี้หมุนหรือเอียงซ้ายโลขวานะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอการทำงานของมันว่ามันเป็นยังไงนะฮะอันนี้คือเอลิรอนนะฮะคือหรือแปลเป็นไทยใช้ว่าปีกเล็กแก้เอียงเนี่ยมันจะเป็นปีกเล็กๆเอาไว้แก้เอียงสำคัญตอนที่แบบเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอียงให้มันขนานกับพื้นก่อนลงจอดเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอการทำงานนะสังเกตตรงนี้นะนี่ครับอากาศโฟมาปุ๊บมาชนตัวเนี้ยเกิดแรงกดลงถูกไหมครับปีก็จะเอียงลงไปอากาศโฟมาปุ๊บชนเกิดแรงยกอากาศปีก็จะยกขึ้นอะไรประมาณนี้นี่ฮะโลตามแกนสีฟ้าโลตามแกนสีฟ้าครับต่อไปก็จะเป็นลัดเดอร์หรือหางเสือควบคุมซ้ายขวาตามความเข้าใจกันของเราอยู่แล้วฮะเอลิเวเตอร์ควบคุมก้มเงยลัดเดอร์เนี่ยจะควบคุมแกนสีแดงซ้ายขวาเอลิเวเตอร์เนี่ยแกนสีเหลืองคือก้มเงยเชิดหน้าคือมีเชิดหน้าหรือว่าก้มหน้าลงก็จะใช้ลัดเดอร์ในการควบคุมนะเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเอลิเวเตอร์ก่อนการทำงานของเอลิเวเตอร์นะสังเกตแผ่นบังคับตรงนี้ดีๆนะตอนนี้ผมใช้โปรแกรมในโทรศัพท์นะผมเล่นเกมนี้แล้วก็อัดหน้าจอมาเนี่ยสังเกตนะกดลงปุ๊บอากาศโฟมาชนปุ๊บเกิดแรงยกอันนี้ก็พับขึ้นอากาศโฟมาปุ๊บชนเกิดแรงกดไม่ผ่าน CG ใช่ไหมครับก็จะเกิดทอร์กทำให้เครื่องบินก้มหรือเงยนะครับประมาณนี้ครับผมการทำงานของลัดเดอร์ก็ไปซ้ายหรือไปขวาเหมือนหางเสือของเรือครับง่ายๆเลยหางเสือของเรือมาดูวิดีโอนะครับถ้าพับซ้ายเนี่ยเครื่องบินก็จะเลี้ยวซ้ายถ้าพับขวาเครื่องบินก็จะเลี้ยวขวาการโฟมชนปุ๊บฝั่งเนี่ยเกิดแรงขับแรงดันไปฝั่งเนี่ยเครื่องบินก็จะเลี้ยวซ้ายแบบนี้ครับตามแกนสีแดงตัวนี้เราก็จบแล้วสำหรับพาร์ทวันพูดถึงว่าเครื่องบินเป็นยังไงผมคิดว่าพาร์ท2เนี่ยอาจจะพูดถึงการเบรกของเครื่องบินตอนที่มันแลนดิ้งนะว่าตอนที่เครื่องบินแลนดิ้งด้วยความเร็วมากเนี่ยมันใช้อะไรบ้างในการเบรกเราก็รอติดตามชมพาร์ท2ได้เลยหรืออาจจะไม่อยากติดตามชมแล้วก็ได้เพราะเหมือนมาเลคเชอร์ผมก็เลคเชอร์ให้ฟังครับผมก็ไม่รู้จะทำไงเลยนี่ผมเล่นใน X-Plane 11เป็น Flight Simulator ในคอมพิวเตอร์ครับตอนที่ล่อนลงจอดเดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันว่ามันใช้อะไรเบรกบ้างเครื่องบินน้ำหนัก 50-60 ตันเลยนะฮะกับความเร็วที่มากกว่ารถยนต์เราประมาณ3 เท่า200-300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะตอนล่อนลงจอดครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมครับขอบคุณครับ